สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องลินซ่าจางวันนี้มาจะมารีวิวแทนนี่นะคะซัมยังฮอตชิคเก้นไอซ์ราเมงเคที่เขาบอกว่าบะหมี่เกาหลีสูตรเด็ดที่มันเผ็ดมากนี่ข้างหลังซัมยังฮอตชิคเก้นไอซ์ราเมงเป็นชนิดแบบเค็มแบบให้รสไก่เราจะกินรสไก่สูตรเผ็ดตราซัมยังนี่คือมันไม่มีทางสีดำอ่ะก็คือแบบเย็นมานะคะแบบอะไรนะคะว่าสูตรเย็นมานะคะเราอยากกินอ่ะใช่เราอยากกินมากๆอ่ะแต่ถ้าเราอยากกินมากเราต้องรอน้ำตาลปี๊บก่อนนะคะเพราะว่าสัญญากันไว้ว่าเราจะกินพร้อมกันเลยถ้าเราก็เป็นคนตื่นสายด้วยนะคะน้ำตาลเป็นคนตื่นสายด้วยนะคะแต่ต้องรอนะคะจะให้เราไปตะกอนจะไปหากินกันอันนี้แค่มารีวิวก่อนนะคะแค่นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจให้มานะคะบ๊ายบาย